สวยมากเลยนะครับ เป็นน้ำตก เป็นน้ำตกแล้วก็มีควันลอยออกมานะครับ มาลอยประทีปได้นะครับ จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้กับชีวิตของเราจะได้ดีขึ้นนะครับทำมาค้าขายร่ำรวยมีเงินมีทองใช้นะครับ